สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำระบบมาต่อท่อPVC ลงจากรางน้ำฝนเนี่ยลงไปที่สระน้ำเล็กๆของผมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ทำมาแล้วแหละแต่ว่าการเติมตอนเนี้ยมันเติมลงสระก็จริงแต่มันไม่ได้ลงที่สระเล็กที่ผมเอามาใช้สระที่ผมใช้ดูดน้ำขึ้นมาใช้จริงมันลงสระใหญ่เลยแล้วก็น้ำในสระใหญ่เนี่ยสระใหญ่มันค่อนข้างใหญ่นะครับสระที่ลอกใหม่น่ะมันไม่ได้รับน้ำฝนจากการที่ผมเติมเนี่ยมันก็เลยใช้ประโยชน์ได้น้อยมากนะครับเติมลงสระก็จริงๆแต่เราไม่ได้ดูดน้ำส่วนนั้นไปเติมลงนานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะต่อท่อเพิ่มไปถึงจุดที่สระเล็กเลยเพื่อที่จะให้น้ำฝนที่ลงไปในสระเนี่ยได้ลงไปสระเล็กแล้วให้เราได้ใช้ประโยชน์จากน้ำฝนที่เรารองน่ะมากที่สุดโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับฟ้ามืดครึ้มนะครับทีนี้แสงก็ไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีฝนตกช่วงประมาณค่ำๆนะครับอาจจะไม่เยอะมากช่วงนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับยังไม่เยอะเท่าไหร่นี่ก็คือรางน้ำฝนจากโรงตรงนี้โรงครัวตรงนี้ไปเติมลงสู่แปลงนาไปเติมลงสู่สระน้ำนะครับซึ่งผมทำไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วก็ยังใช้งานได้ดีเลยใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้ก็จากโรงครัวไปโรงครัวก็ลงสู่ท่อที่วิ่งไปตามนู้นนะครับที่วิ่งไปตามนู้นนะครับก็ตรงนี้นะโอเคแล้วแหละเติมซึ่งถ้าเมื่อก่อนเนี่ยน้ำก็หล่นลงตรงนี้หมดแล้วก็ออกไปทางป่ามันฝั่งนู้นนะครับแต่ก็ลงแปลงนาก็จริงแต่บางทีมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราเก็บน้ำตัวเนี้ยลงสระไปแล้วเราดูดสระเนี่ยขึ้นมาใช้ผมดูดสระขึ้นมาใช้ในครัวเรือนด้วยนะครับแล้วก็เติมลงแปลงนาด้วยในช่วงนี้เพราะฉะนั้นถ้าไม่ทำจุดเนี้ยถ้าไม่เติมตรงเนี้ยมันก็จะไหลลงโดยที่เราใช้น้ำจากตรงนี้ไม่ได้เต็มที่นะครับแน่นอนว่าใครที่เห็นแล้วอาจจะมีไอเดียอีกเยอะแยะมากมายแต่บางทีก็ยังไม่สะดวกที่จะทำแบบนั้นนะครับโอเคตอนนี้ตรงนี้ไม่ได้แก้ไขอะไรแล้วใช้ได้ปกติน้ำเติมลงปกติแต่ตรงนี้จะมาต่อตรงนี้ครับนี่นะครับคือน้ำมันลงแค่นี้ครับผมวางไว้ตรงไม้เนี่ยเมื่อก่อนนะครับมันก็ลงตรงนี้ทีนี้มันก็ไม่ได้ไปลงสระตัวนู้นนะมันไหลซึมไปเนี่ยลงฝั่งนี้ไปนู่นเลยนะฮะแล้วสระเนี่ยมันใหญ่ฝั่งเนี้ยมันใหญ่มากนะฮะน้ำก็นิดเดียวเพราะว่ามันต้องแชร์กันไปเรื่อยๆมันน้ำไม่เยอะทีนี้พอไม่ตก4-5 วันก็แห้งหมดแล้วฝั่งนี้แต่ที่ผมใช้น้ำจริงๆคือฝั่งนี้ทั้งน้ำมาอาบทั้งน้ำล้างจานนะครับในครัวเรือนแล้วก็ช่วงนี้มีการเติมลงแปลงนานะครับเพราะฉะนั้นจะต่อจากตรงเนี้ยลงไปที่จุดนั้นเลยให้มันลงที่นั่นเลยนะครับให้น้ำฝนลงที่นั่นอย่างน้อยได้นิดๆหน่อยๆก็เติมลงในนี้นะครับเพราะเราใช้น้ำตรงนี้นะฮะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับท่อมีอยู่แล้วนะครับผมใช้ท่อ1 นิ้วท่อตัวนี้เป็น 1.5 นิ้วนะครับซื้อคอรถมาเป็น1นิ้วนะครับเพื่อที่จะเอา1นิ้วเนาะต่อลงสระไปทางนู้นนะครับจะได้ไม่ต้องเพิ่มต้นทุนอะไรมากไม่กี่10บาทนะครับก็เอาท่อตัวเนี้ยพักการใช้งานมานานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับนำมาทำทดสอบปั๊มน้ำบ้างก็ถอดเก็บไว้ใช้อย่างอื่นต่อไปนะครับไม่ได้ว่าใช้ได้ครั้งเดียวตัวนี้ได้เวลาเอามาใช้งานแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวจะมาต่อข้อต่อไม่มีการปิดกาวนะครับง่ายๆแค่เอาข้อต่อมาต่อแล้วต่อท่อให้ยาวลงไปเท่านั้นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาทำงานกันนะฮะอุปกรณ์ก็มีตัวนี้เป็นข้อลดจากนิ้วครึ่งเป็น1นิ้วนะครับข้อต่อลดนะฮะตัวนี้เป็นข้อต่อตรง1นิ้วผมซื้อมา2ตัวนะครับเพราะว่าเผื่อว่าจะมีการตัดแล้วต่อนะครับเดี๋ยวจะไปต่อตรงนี้เข้ากับท่อ1นิ้วครึ่งก่อนนะครับแล้วก็เอาท่อ1นิ้วน่ะสวมต่อเข้าไปได้เลยนะฮะเรียบร้อยนะครับข้อต่อข้อลดต่อตรงนี้นะครับดังนั้นก็ยาวไปเลยยาวไปนี่นะครับลงสระไปเลยนะครับให้มันลงอย่างนี้เลยนะครับส่วนท่อฝั่งนี้ที่ต่อจากตัวห้องทำงานตรงนี้ลงสระมันก็ลงอยู่แล้วลงตรงนี้แล้วก็มัน
ก็ไหลลงมานี่อยู่แล้วนะครับท่อตรงนี้นะครับสังเกตการใช้น้ำก็ตอนนี้ก็ดูดเลี้ยงแปลงนาไปด้วยแล้วก็เอามาใช้ในตัวครัวเรือนด้วยนะครับสังเกตนี่ถ้าก่อนหน้านี้มันไหลตรงลงตรงนี้ครับแล้วก็มันลงไปตรงนี้เลยโดยที่ไม่ได้ลงตรงๆจะใส่ตรงนี้นะครับน้ำพอมันอยู่ทางนั้นเราก็ไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์ณตอนนี้นะครับเดี๋ยวมันก็จะแห้งไปเปล่าๆถึงเอาปั๊มอะไรดูดมันก็ยากมันค่อนข้างที่จะไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับไม่ได้เลยนะก็เลยดึงน้ำฝนเนี่ยลงมาตามท่อแล้วก็ลงตำแหน่งนี้เลยนะครับเราก็จะได้ใช้น้ำฝนจากการในครัวเรือนด้วยนะครับระหว่างเพราะว่าเราดูดน้ำเนี่ยขึ้นไปใช้อยู่แล้วนะครับขึ้นไปใช้อยู่แล้วนะฮะอันนี้ปั๊มจุ่มนะครับ24โวลต์180วัตต์นะครับแล้วก็ปั๊มจุ่ม400วัตต์ท่อน้ำออก 1.5 นิ้วส่วนนั้นเติมลงแปลงนาส่วนนี้เอาไปใช้ในครัวเรือนนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูช่วงฝนตกว่ามันจะเติมน้ำแล้วมันจะมีภาพเป็นยังไงนะครับน้ำจะลงอะไรขนาดไหนนะครับเดี๋ยวช่วงฝนตกมาดูกันอีกทีครับผมครับผมมาแล้วครับนะฮะอันนี้ตกไม่หนักมากครับเพิ่งตกรีบวิ่งมาถ่ายให้ดูนะครับก็ได้น้ำใส่บ่อเล็กตรงๆเลยนะครับใส่บ่อเล็กตรงๆไปเลยนี่นะครับบรรยากาศครับบ้านอยู่นู่นนะฮะเมฆก่อตัวนิดเดียวครับแต่ก็ยังดีที่ตกให้ตกหนักก็ได้น้ำเต็มท่อเลยฮะได้น้ำแรงตกแรงก็ได้น้ำแรงนะครับนี่พอ1นิ้วเนาะอู้ได้น้ำเยอะนะท่านชมดูนะครับนี่ฮะแต่ก่อนปล่อยเติมทิ้งไปฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นเลยมันก็หล่นน้ำไปทางนู้นหมดนะฮะเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จริงจังเราใช้จากบ่อนี้ก็เอาน้ำมาลงบ่อนี้ให้เต็มๆไปเลยนะครับโอ้โอเคครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ